แต่หลังนี้ผมเมื่อกี้มีดึงครับผมเดี๋ยวดูดิยังไงครับโดนนี่ไงเอาแล้วโอ้โหนี่ครับหลังนู้นเป็นไงหลังนู้นก็โดนด้วยผมเลยฮะนู่นนะหลังนู้นก็โดนตัวนี้ไซส์สวยหน่อยครับผมนี่ครับโอ้ตัวนี้นี่นะครับผมเมื่อวานนี้นะผมมาปักเบ็ดกบนะครับผมเนี่ยปลาช่อนวิ่งกันปุ๊บพับโอ้ผมว่าจะถอดเบ็ดกบออกมาปักเบ็ดนี่แทนแล้วผมเนี่ยน้ำก็ไม่ได้ลึกเลยผมเนี่ยโอ้ดูผมนี่ครับโอ้ยอะไรกันจะพอได้กินไหมครับ ลองดูกันเลยโอ้โหปูครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะก็วันนี้ก็เมื่อวานนี้นะผมเอาเบ็ดกบมาลงผมลงไว้อยู่ที่ประมาณเกือบ30หลังนะเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแบบโอ้โหรุนแรงมากเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผม เมื่อคืนก็ไม่ได้ออกมาก็มันฝนตกแรงมากเลยครับผมเนี่ยผมก็ลงเบ็ดแล้วมองดูก็มีรอยกินนะครับผมแต่มันไม่ติดนะผมเนี่ยสงสัยจะเป็นกบเล็กครับผมหรือว่าบางทีฝนตกแล้วกบเขาไม่ค่อยออกนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ครับผมกบเขาอาจจะลงนาหรือลงอะไรฮะกบก็อยู่ในนาผมไม่ใช่กบเขาจะขึ้นจากนาผมเพราะว่าเมื่อคืนนะฝนมันตกเยอะน้ำในนามันจะค่อนข้างเยอะนะผมมันจะขึ้นมาอยู่ในป่านะฮะไม่รู้ว่าในนาเป็นไงผมลงไว้ในนาแล้วก็ลงอยู่ในป่าริมนาเนี่ยฮะสองฝั่งเนี่ยผมเนี่ยแล้วก็จะมีในนาอยู่ประมาณทั้ง10 ฝรั่งครับผมในนานี่ผมปักไว้10 ฝรั่งแล้วผมปักเบ็ดไว้5 หลังเดินไปในนาปลาช่อนวิ่งกันแบบอย่างดีเลยถ้าผมมีสุ่มไปนี่ผมได้ปลาช่อนหลายตัวเลยเมื่อวานนี้ผมเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ผมมาตอนช่วงมาปักนะผมก็มันเป็นช่วงเย็นพอดีผมมันค่อนข้างจะมืดนะไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันมีปักเบ็ดไว้ก็ประมาณถ้าเกือบสัก20 หลังครับเบ็ดกบนะผมแล้วก็เบ็ดปลาช่อนมีอยู่5 หลังก็เบ็ดกบเนี่ยฮะผมก็เกี่ยวไส้เดือนเอาลงไว้นะฮะแล้วก็มีมุ้งดักกุ้งผมลงไว้ในนานะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะผมเอาเหยื่อลำมาใส่ไว้นะฮะไปแล้วดูเบ็ดกบกันก่อนครับผมนะฮะดูนี่ครับผมหลังแรกผมเนี่ยฮะมีรอยกินนะผมทำลานไว้เนี่ยไม่มีน้ำผมพอฝนตกน้ำขึ้นมามันก็ไส้เดือนก็เหมือนทำท่าจะตายผมเนี่ยไม่ดีเลยผมเนี่ยนี่ฮะหมายผมก็จะเป็นริมกอไผ่ครับผมริมนาฝั่งนี้จะเป็นนานะครับผมเนี่ยพอฝนเขาตกในนาเยอะกบเขาก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะหลังนี้ไม่โดนผมไปฮะเดี๋ยวไปดูข้างนู้นกันต่อดูหลังนี้กันบ้างครับผมหลังนี้เป็นไงครับผมเนี่ยสายสะบัดเลยผมเนี่ยนี่ฮะอย่างเงี้ยมีรอยกินนะครับผมเนี่ยนี่ฮะนี่นะครับผมมีรอยกินนะฮะสายสะบัดขึ้นมาข้างบนเลยกินแล้วดิ้นนะผมเนี่ยไม่อยู่เหมือนกับสายมันยาวเกินผมว่าเราไปดู2 หลังนี้กันบ้างผมเฮ้ยแต่หลังนี้ผมเมื่อกี้มีดึงครับผมเดี๋ยวดูดิยังไงครับโดนนี่ไงเอาแล้วโอ้โหนี่ครับหลังนู้นเป็นไงหลังนู้นก็โดนด้วยผมเลยฮะนู่นนะหลังนู้นก็โดนโอ้โหโดน2 หลังติดครับผมเดี๋ยวดูหลังนี้ก่อนฮะน่ะอันนี้กบใหม่ครับผมเนี่ยกบปีนี้ครับผมกบเก่าไปทางไหนหมดครับผมนี่ครับสวยนี่ฮะกินต้องติดอย่างนี้ครับผมเนี่ยสวยงามเลยอย่างเงี้ยนู่นอีกตัวนึงครับผมเนี่ยเป็นหลุมริมน้ำผมอันนี้ฮะนะเรียบร้อยผม
ได้แล้ว1 ตัว1 แต้มมาแล้วสวยงามต้องมัดก่อนดีๆผมกบนี่ขอคลิป ไปผมไปดูหลังนู้นด้วยกันไปกันเลยครับยังไงครับดูกันหน่อยครับผมตัวนี้ไซส์สวยหน่อยครับผมนี่ครับโอ้นี่ตัวนี้ นี่นะครับผมท่านผู้ชมครับนี่นะฮะโอ้ตัวนี้ไซส์สวยหน่อยไซส์สวยพอมาฝากเมื่อกี้เนี้ยนี่ถ้ากินอย่างเงี้ยติดดีผมเนี้ยแต้มที่ 2นะครับผมฝั่งในนาไม่รู้จะเป็นยังไงเลยนะครับผมเนี่ย ไม่แน่ใจเลยเพราะว่าฝนมันตกเยอะกบจริงๆแล้วเขาจะอยู่ในนากันนะฮะไม่รู้ว่ากบจะขึ้นกันมาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะกบเขาจะขึ้นมาอยู่ตามป่าผมเนี่ยเขาจะขึ้นมาอยู่ริมป่าเพราะในนาน้ำมันค่อนข้างมีแล้วไอ้ผมเดี๋ยวเราไปลุ้นตรงริมคลองกันก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวไปดูในนาฮะนี่นะครับผมริมคลองนะครับผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับผมเนี่ยใส่ไว้ตรงนี้ก็ประมาณสัก4-5 หลังครับผมลองดูด้วยกันนะจะมีแต้มหลังแรกเห็นก็เงียบซะแล้วครับผมนี่นะเงียบซะแล้วมองแล้วจะได้ความไหมเนาะหลังนี้ก็เงียบเหมือนกันนะผมเนี่ยมีรอยกินนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีรอยกินนะตัวอะไรกินนะครับเนี่ยกินเหยื่อไม่เหลือเลยฟังโอ้โหนู่นอุ้ยปลาโอ้นู่นนะผมโอ้หุบน้ำกระจายเลยครับผมปลาอะไรเนาะใส่จะเป็นปลาช่อนนะผมเนี่ยตรงนี้มันติดคลองครับผมเนี่ยโอ้อย่างนี้จับทากมาลงที่ฝ่ามั้งอย่างเงี้ยจับทากมาลงแล้วบอกเลยดึงกันคันโขงของผมเนี่ยไปผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อตรงนี้ผมมองแล้วไม่มีแต้มเลยครับผมไปฮะก็ครับผมหลังจากที่เดินไล่ดูในนานะฮะโอ้ไม่มีแต้มเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูปลากันบ้างฮะว่าจะเป็นยังไงครับผมปลาจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะฮะแล้วก็ไปดูมุ้งกันต่อนะครับผมโอเคผมไปฮะมาแล้วถึงเบ็ดปลาพอดีฮะอันนี้มุ้งผมแล้วเนี่ยมุ้งดักปลาผมดักไว้5 หลังดักในน้ำรู้เป็นยังไงเนี่ยลองดูนะผมเมื่อวานนี้ฮะดักมืดนะผมหลังแรกครับผมปลาโอ้ดูนะฮะกินสะบัดขึ้นมาข้างบนเลยผมสายได้ยังไงไปฮะอย่างเบ็ดปลาเหลืออีก4 หลังหลังนี้แล้วครับดูบ้างครับผมเฮ้ยหลังนี้โอ้ยเอาละหลังนี้ท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ยไอช่อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้นะผมมาปากเบ็ดกบนะครับผมเนี่ยปลาช่อนวิ่งกันปุ๊บพับโอ้ผมว่าจะถอดเบ็ดกบเอามาปากเบ็ดอันนี้แทนแล้วผมเนี่ยน้ำก็ไม่ได้ลึกเลยผมเนี่ยโอ้ดูผมนี่ครับโอ้ยอะไรกันครับแรงเหลือเกินนะผมนี่ครับโอ้โหตัวสวยเลยผมนี่ครับโอ้นี่สวยงามเลยตัวนี้โอ้ตัวนี้ไซส์ประมาณเกือบ3 ขีดนะผมเนี่ย2 ขีดไม่อยู่นะผมตัวใหญ่นะผมเนี่ยเจ๋งจริงๆนี่ฮะกบเมื่อคืนนี้เหมือนกับว่าเขาฝนมันตกแล้วมันขึ้นไปในป่าหมดแล้วผมเนี่ยฝนมันตกแล้วกบไม่อยู่ในนา
นี่นะครับผม ได้กบมันน้อยตัวผมเนี่ยก็ได้เอาปลาไปด้วยครับอย่างนี้แจ๋วเลยนี่ครับได้ปลามา1 แต้มนะครับผมไปฮะเดี๋ยวไปดูกันอีก3 หลังไปฮะเอาเลย3 หลังนี้เป็นไงฮะหลังนี้เงียบครับผมมีกินทุกหลังนะครับผมเนี่ยหอยก็ไม่ค่อยมีด้วยครับผมแจ๋วเลยหลังนู้นโดดครับผมเห็นห้อยขาวเลยครับผมยังไงครับว้ายตายซะแล้วอย่างนี้นี่ฮะเรียบร้อยดูกันเลยนี่แต่น้อยครับผมโอ้โหกินเท่าดูฮะหอยมันกินต้องใส่เวียนหัวตายผมเนี่ยพันยังไงก็มีแต้มผมแต้ม2ครับผมยังเหลืออีกคันนึงฮะเก็บดูกันหลังแรกนะผมเนี่ยเป็นยังไงได้ความไหมเนาะโอ้ตายแล้วมีกุ้งหน่อยๆครับผมเดี๋ยวพอได้กินไหมเนี่ยอย่างนี้ ลองดูครับโอ้โหทั้งกุ้งทั้งหอยครับผมกุ้งน้อยตัวไปหน่อยครับผมเนี่ยไปดูหลังที่2กันครับดูหลังที่2กันหลังที่2อยู่นี่จะพอได้กินไหมครับ ลองดูกันเลยโอ้โหปูครับผมสงสัยต้องได้กินปูแล้วฮะ มีกุ้งอยู่โอ้โหนับตัวได้ครับผมต้องดักในคลองฮะอันนี้ผมเอามาลองดูเฉยก็พอมีกุ้งครับผมนี่ฮะมีแต่ปูนั่นเลยผมไปฮะดูหลังที่3ด้วยกันไปเลยฮะหลังที่3หลังที่4ครับผมหลังที่5อยู่ฝั่งนู้นหน่อยฮะเดี๋ยวผมเก็บทีเดียวเลยนะครับผมทีเดียวเลยลองดูมันจะมีไหมฮะโอ้โหนี่กับปูนั่นเลยผมมีปลาอยู่แค่ไม่กี่ตัว ไปฮะเลยดูหลังนี้กันบ้างฮะผมว่าปูทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ยฟองฝดๆอย่างนี้ได้เรื่องครับผมอย่างนี้สู้ดักในคลองไม่ได้ฮะดักในคลองได้กินกว่านี้นะผม ดูหลังนี้กันบ้างเป็นไงเนาะอุ้ยปลาโหปลาโอ้โหดูท่านผู้ชมครับผมโอ้โหปลาอะไรครับเนี่ยโอ้นี่ไงต้องใส่ลูกคอกเขาอยู่นี่ครับผมเนี่ยใช่ไหมแต่ลูกก็น่าจะโตแล้วนะโอ้วิ่งพายคากเลยแต่ก็ไม่เห็นลูกคอกนะลองดูหลังนี้ด้วยกันนะโอ้โหหลังนี้โคตรปูเลยอุ้ยโอ้โหอย่างนี้ออกหมดสิดูผมปูกระแทกซะแล้วโอ้โหยังไม่ทันไรเลยผมเอากุ้งออกไปอีก
ยังได้น้อยตัวอยู่โอ้ปูกัดเละเทะหมดแล้วปูเข้านี่ไม่เข้าท่าเลยนะผูกดีๆครับผมเดี๋ยวได้กุ้งสักนิดสักหน่อยก็ยังดีอ่ะเรียบร้อยครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปสรุปปลาด้วยกันฮะถึงแล้วครับผม โอ้ยแทบไม่ได้พอตัวครับผมเนี่ยแต่ก็พอมีตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยส่วนมากจะเป็นปูครับผมเอ้ยตายเลยอย่างนี้ปูเกือบทั้งนั้นเลย กัดมุ้งผมขาดด้วยฮะมาหมดกันอย่างนี้มีปูทุกหลังเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวผมให้ดูปลาน้อยครับผมปลาน้อยไม่เป็นตาเลยครับผมนี่ฮะปลาน้อยมีอยู่แค่นี้นึงครับผมโอ้แย่เลยมีแต่ปูครับผมกัดอันนี้ผมขาดหมดฮะแล้วก็อันนี้นะผมอันนี้ก็กบมีอยู่2 ตัวปลาช่อนตัวหนึ่งปลาช่อน2 ตัวผมไอ้กบอยู่ไหนกบซุกอยู่นี่ฮะนี่ฮะ2 ตัวนะผมตัวนี้ตรงนี้ตัวนึงปลาช่อน2 ตัวกบ2 ตัวผมแล้วก็ปลาน้อยอยู่หน่อยนึงฮะก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม